กับช่องไหมไหมชาแนลคือเก่าค่ะพาพี่น้องเข่าปลาได้จ้ะตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 ครึ่งแล้วค่ะพี่น้องได้ยินข่าวว่าข้าเจ้าได้เห็ดปวกจิกจ้ะเจ้าพักกันเอาไปพุละกะตาได้ข่าวก็เลยลองเข้ามาเบิ้งจ้ะไปเบิ้งแล้วก็ไปรุ่นน้ำกันจ้าว่ามือเหนียวสิหมานคือเพิ่นบอค่ะมากับยาย2 คนค่ะมือนี่มากัน2 คนแม่ลูกคือเก่าละจ้ะไปเบิ้งกันเลยค่ะโอ้พี่น้องมาห่อเห็ดพวกจิกจ้ะได้ยินข่าวว่าข้าเจ้าได้ก็เลยเข้ามาเบิ้งพี่น้องก็ได้น้ำข้าเจ้าอยู่จ้ะนี่ดอกงามๆคุณพี่น้องเจ้าพ่อบ้านมาเด้อว่าจะเห็ดไว้พี่น้องว่าจะเห็ดเสาเกิดนะจ๊ะโอ้ยดอกจูมกันงามๆคุณนะโอ้ยพี่น้องสะออนขายาวค่ะคุณนะโอ้ยขาคือยาวนะโอ้ยสะออนค่ะงามๆโอ้ยขาเมียคุณนะคุณนะพี่น้องงามพี่น้องยุงก็ได้ทางพี่กะมีจ้ะโอ้ยไว้งาไม่ก็ได้งนหมดเลยยาย
สักงามให้ขี้ดินฟุ้งเสียเจ้าของดอกใหญ่ๆโอ้ยงามๆทางนั้นก็มีอีกจ้าพี่น้องมาเลยให้พวกไปลองโอ้ยพี่น้องเอ้ยมันซ้อนมาเก็บน้ำกันจ้าเฮ็ดพวกจิกโอ้ยงามๆพุ่นน่ะเบิ่งฟังทั้งนั้นพี่น้องงามโอ้ยดอกนั้นอยู่ผู้เดียวดอกบักใหญ่นึงโอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องงามๆจ้าพี่น้องมูเดียวจ้ะงามๆเลยใส่ออมนึงอยู่จ้าพี่น้องพุ่นน่ะบ้านเบิดพี่น้องจุ่มเหมือนจ้าตรงนี้มันคักๆนะปาดพุ่นน่ะโอ้ยอย่างหูกินเหมือนดอกน้อยเลยเดี๋ยวได้ค่ะอย่างบุกินดอกเบิดนะจ๊ะนี่ดอกนะนี่ดอกนึงโอ้ยคุณน่ะพี่น้องเอ้ย
เลยจ้ะดอกใหญ่ๆงามๆเห็ดขี้เถ้าน้อยดอกหนึงพี่น้องดอกน้อยๆจ้ะเห็ดไข่จ้าดอกหนึงโอ้ยค่ะนี่ดอกเดียวเห็นมูอีกแล้วจ้าดอกหนึงเห็ดไข่โอ้ยมันนะขาอวบๆไอ้2 ดอกพี่น้องมื้อนี่เห็ดไข่ไปเบิ่งกันต่อจ้าสรุปผลงานมื้อนี่จ้าพี่น้องได้อยู่ดอกแกงหนึ่ง เอาหน่อไม้ไปใส่น้ำจ้าได้หมูเดียวจ้าพี่น้องมื้อนี้เขาค่ำแล้วจ้ากลับแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้มืดมาแล้วค่ะได้หมูเดียวจ้ามื้อนี้หมานหมูเดียวถ้าพี่น้องชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องไหมไหมชาแนลนี้เด้อค่ะมื้อนี้2 คนแม่ลูกไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ